สวัสดีครับก็จะมาแนะนำสินค้าตัวหนึ่งนะครับสำหรับจอตัวนี้นะครับไวเลสไมโครโฟนนะครับหรือที่เราท่านเรียกว่าไมลอยนั่นเองนะครับเป็นของ AJ นะครับพรีเซนเตอร์ของเราก็นะครับทุกท่านคงรู้จักกันดีนะครับพระเอกรุ่นใหญ่นะครับพระเอกหนังไทยรุ่นใหญ่นะครับเป็นพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนี้ของ AJ นะครับเรามาดูครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับสำหรับไมลอย AJ ตัวนี้นะครับซื้อมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะมีเมนวลนะครับคู่มือนะครับข้างในนะฮะเป็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับในรุ่นนี้นะครับในกล่องนะครับแล้วก็พร้อมใบรับประกันนะครับนี่ไม้มาให้2ตัวนะครับของพลาสติกมาอย่างดีนะครับสวมอยู่ในพลาสติกนะครับแล้วก็พร้อมช่องใส่อย่างแน่นหนานะครับเวลายกไปไหนมาไหนก็จะได้ไม่หลุดได้นะครับขนาดพอดีมือนะครับน้ำหนักพอดีนะครับไม่หนักไม่เบานะครับใช้ฐาน9 โวลต์นะครับ แล้วก็ฐานนี้ก็ให้มาด้วยนะครับอยู่ในกล่องเรียบร้อยนะครับฐานนี้นะครับช่องใส่ฐานเรียบร้อยคือตรงนี้นะฮะช่องใส่ฐานเรียบร้อยนะครับเรามาดูตัวรับก่อนนะครับก่อนที่จะไปที่ตัวส่งเรามาดูที่ตัวส่งก่อนนะครับก่อนจะไปตัวรับนะครับความถี่ของไมค์ตัวนี้นะครับตัวส่งตัวนี้ก็ 199.1 เมกะเฮิรตซ์นะครับเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับไมค์รุ่นนี้มีตัวส่ง2 ตัวนะครับมีไมค์2 ตัวนั่นเองนะครับไมค์คู่นะครับนี่ครับความถี่ของตัวนี้ก็ 205.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างห่างกันทีเดียวนะครับเพราะกันสัญญาณรบกวนกันได้นะครับมาพูดถึงตัวสวิตช์ใช้งานที่ตัวใหม่นะครับพอเราเปิดใช้งานมาไฟ power จะเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ไฟ low bat นะครับตรงนี้นะครับไม่ทราบว่าจะเป็นสีแล้วจะเป็นสีแดงนะครับตรงนี้นะครับถ้าแบตหมดตรงนี้ก็แบตออนก็จะมีไฟเตือนตรงนี้นะครับแล้วก็สวิตช์มิวนะครับมิวกรณีที่เราไม่อยากปิดที่ตัวไมค์ปิด power นะครับแล้วก็แต่ต้องการปิดเสียงไมค์ก็มิวไปนะครับที่เรียกว่ามิวนะครับอันนี้ตะแกรงนะครับของหัวไมค์นะครับก็แน่นหนานะครับจะไปเผลอข้อหัวกันนะครับหัวแตกได้นะครับตัวนี้แข็งจะได้นะครับภายในก็บุด้วยฟองน้ำเหมือนไมค์ทั่วไปนั่นนะครับถอดมาทำความสะอาดได้นะครับอยู่ข้างในนะครับไว้ก็โอเคนะครับดูดีนะครับมีโลโก้ชัดเจนนะฮะที่ตัวส่งนี่นะครับที่จะพูดถึงอีกจุดหนึ่งนะครับที่ตัวใหม่นี้นะครับถ้าเราหมุนตัวนี้ออกมานะครับมันจะมีเป็นรูตรงนี้สังเกตไหมฮะมีเป็นรูตรงนี้ครับแล้วมีคำว่าเกณฑ์นะครับตัวนี้สำหรับเอาไขควงเล็กๆนะครับแย่ลงไปมันจะเป็นอาเกือกม้านะครับข้างในปรับค่าได้นะครับปรับกรณีที่บางท่านอาจจะคิดว่าสัญญาณที่รับจากตัวใหม่นี่เบาไปก็สามารถที่จะหาไขควงเล็กๆแย่ไปตรงรูนี้แล้วก็ปรับได้นะครับแล้วก็สังเกตดูนะครับว่ามันแรงมันเบาแค่ไหนนะครับอันนี้เป็นค่าที่เขาฟิกมาจากโรงงานนะครับแต่ปรับได้นะครับสำหรับตัวไม้นะครับตัวส่งนะครับทีนี้เรามาดูที่ตัวรับนะครับตัวเล็กๆเองนิดเดียวนะครับที่ให้มาด้วยคือสายนะครับสายโมโนเองครับเส้นหนึ่งสั้นๆครับประมาณ1 เมตรนะครับตัวนี้นะฮะก็นี่ตัวรับนะฮะดูข้างหลังก่อนนะครับดูข้างหลังนะครับเสียงโฟมนี่มันดังทีแท้ดูข้างหลังนะครับก็จะมีเสาอากาศ AV นะครับแล้วก็จะมีมิกเอานี่คือรูเดียวนี่ออกทั้ง2 ช่องนะครับก็คือ A ทั้ง B ออกช่องนี้เลยครับไม่สามารถที่จะแยกได้แต่สิ่งที่ผมชอบสำหรับไมค์ลอยรุ่นนี้นะครับรุ่นไมค์001นะครับของ AJ รุ่นนี้คือมันจะมีแจ็คแคนนอนมาให้นะครับแต่ไม่ใช่รูเอาพวกที่เป็นบาลานซ์นะครับเขาเขียนว่าบาลานซ์ชัดเจนอยู่คิดว่าแค่เป็นแจ็คแคนนอนเพื่อทำให้กัน
เสียบให้มันแน่นหนามากขึ้นนะครับแต่ไม่ใช่บาลานซ์นะครับเพราะเขาเขียนไว้ชัดเจนว่าบาลานซ์นะครับก็คือแต่ว่าข้อดีของการแยกนี่คือเราสามารถที่จะแยกสัญญาณเอาพุทอิสระไปเข้ามิกเซอร์ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะแยกสัญญาณของไมค์แต่ละตัวนะครับก็คือไมค์2ตัวนี้แยกอิสระลงมิกเซอร์ได้เลยนะครับเพื่อจะปรับเสียงทุ้มแหลมปรับโทนที่ตัวมิกได้นะครับสำหรับบางท่านที่เสียงไม่เหมือนกันอยู่แล้วคนเรานะครับเวลาร้องเพลงอาจจะเป็นเพลงคู่นะครับถ้าใช้รูนิกเอานี่มันออกรูเดียวเลยนะครับทั้งไมค์ A ไมค์ B นะครับเพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะแยกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์เสียงร้องต่างๆโทนทุ้มแหลมต่างๆนะครับแต่ถ้าใช้รูนี้ก็จะแยกกันนะครับสิ่งที่ผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับเพราะว่าส่วนมากเห็นไมค์เล็กๆอย่างนี้จะไม่ค่อยเห็นมีเอาพุทแยกอิสระมาแบบนี้นะครับแต่สำหรับ AJ รุ่นนี้ก็โอเคนะครับในราคาที่ไม่แพงนะครับใช้ร้องเล่นในบ้านได้นะครับรุ่นนี้ก็อยู่ที่ 1,990 บาทนะครับหาซื้อได้ตามร้านห้างสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปนะครับลองดูข้างหน้านะครับข้างหน้าก็จะเป็นการใช้งานง่ายๆนะครับก็มีปุ่ม power ตรงกลางนะครับเปิดปุ๊บนะครับกดลงไปไฟสีแดงก็จะติดนะครับแล้วก็มีวอลลุ่มนะครับวอลลุ่ม AB นะครับไมค์1ไมค์2อยู่ตรงนี้นะครับปรับความแรงความเบาของสัญญาณไมค์ได้นะครับแล้วก็มีสัญญาณสัญญาณนะครับสัญญาณว่าเราเปิดใช้ไมค์ตัวไหนสัญญาณตัวนั้นก็จะขึ้นนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการคอนโทรลนะครับต่างๆนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับไมค์ลอยตัวนี้นะครับแล้วก็ตามสเปคนะครับตัวนี้ก็ตัวไมค์นี่ขึ้นคงทีจะอยู่ที่165 เมกะเฮิรตซ์ถึง210 เมกะเฮิรตซ์นะครับเป็นคลื่น V นะครับไม่ใช่คลื่น U นะครับความถี่ของไมค์ตัวนี้รุ่นนี้นะครับเป็นคลื่น VSF นะครับไม่ใช่ USF นะครับกำลังส่งก็อยู่ที่ประมาณ60 ถึง 80 เมตรนะครับที่ระยะที่ค่อนข้างที่จะชัวร์แล้วก็แน่นอนนะครับตามสเปคเขาบอกไว้อย่างนั้นนะครับสำหรับเจ้าไมค์ลอยรุ่นนี้นะครับ AJ ไมค์001นะครับก็หาซื้อมาใช้งานกันได้นะครับสำหรับท่านที่ชอบร้องคาราโอเกะหรือเอาไปใช้งานในด้านอื่นได้นะครับไปออกงานกลางแจ้งงานอีเวนต์งานอะไรต่างๆก็ใช้งานได้ในราคาที่ไม่แพงนะครับก็คุณภาพเสียงนะครับเท่าที่ผมลองนี่ก็เสียงโอเคนะฮะไม่น่าเกลียดนะครับแล้วก็เสียงไม่บางนะครับเสียงไม่บางนะครับในราคาเท่านี้ก็ใช้งานได้สบายๆนะครับไม่น่าเกลียดนะครับสำหรับ AJ รุ่นนี้นะครับปกติเราเห็นแต่ไมค์ราคาประมาณนี้ก็เสียงออกมาจะค่อนข้างจะบางนะครับเสียงบางจ้อยเลยทีเดียวนะครับแต่ตัวนี้ถ้าที่ผมลองก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับสำหรับราคานี้นะฮะจับถนัดมือนะครับรูปร่างลักษณะคล้ายๆกับไมค์ยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ